ข้อที่1ที่ห้ามทำคือไม่ไปพบคุณหมอถ้าคุณมีอาการออฟฟิศซินโดรมคุณมีอาการปวดคอนะครับแล้วมันชาลงไปมือหรือบางคนปวดหลังแล้วมันชาลงไปปลายเท้าอันที่2นะครับสิ่งที่ห้ามทำก็คือไม่เปลี่ยนอะไรเลยแล้วมันก็จะไม่หายครับต้องรีบไปปรับเรื่องของเก้าอี้อย่าให้นั่งท่าเดิมๆเรื่องของจอเรื่องของเมาส์ข้อที่3ที่คุณห้ามทำนะครับคือไปเอาปืนนวดแล้วมายิงแบบผิดวิธียิงแบบผิดตำแหน่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเส้นเลือดอาจจะบาดเจ็บได้ข้อที่4ก็คือคุณไม่ยืดเลยคุณไม่ออกกำลังกายเลยนะแล้วก็ข้อที่5คือต้องเรียนรู้ท่าออกกำลังกายของ movement ในชีวิตประจำวันวิตามิน D3 และ K2 ใครอยากได้สูตรนี้นะครับสอบถามทีมงานหมอโอ๊คใน Line@ หรือใน Facebook Messenger นะครับพิมพ์ว่า DK